ครับสวัสดีครับวันนี้เอาหม้อชุดพร้อมใช้นะครับเป็นกระสือ2แอมป์ 4TR นะครับแล้วก็เป็นชุดหม้อแบตแล้วก็ตัวชาร์จ DIY นะครับเอามาปล่อยขายให้กันนะครับเป็นรุ่น2แอมป์นะครับกระสือน้ำมันติดมือครับชุดนี้8แอมป์1ลูกนะครับแล้วก็ที่ชาร์จพร้อมใช้เลยเป็นหม้อผมใช้เองนะครับหม้อ DIY เป็นกระสือน้ำมันใช้น้ำมันหล่อเลี้ยงดัน500 วัตต์ครับสนใจก็แชทมาได้แล้วครับหรือโทรมาก็ได้ครับด่วนๆเลย